โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมเจสไซเยอร์นะครับในวันนี้นะครับผมจะเล่นแก๊งสตาร์กันแล้วผมจะไปตะลุยเมืองขอนะกันนะครับโอเคทุกคนโอเคมาแรกต้องหารถก่อนนะครับรถคันนี้เจอแล้วถ้าเป็นความเร็วแล้วกันนะครับ3 2 1ไปโอเคครับก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับชนเดียวแล้วผมไปหาอันนี้เลยหารถถังไหมก็โอเคครับเราเจอหอครับก็วันนี้ขโมยเอาเราต้องรีบวิ่งนะวันนี้เข้าดิโอเคครับก็โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ1 2 3คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นได้นะฮะโอ้วันจะนี่เสร็จอ่ะทุกคนต้องถ่ายคู่กับรถคันนี้กันนะ